ข้าวผัดเป็นเมนูที่เด็กๆคุ้นเคยนะคะ วันนี้ Kids Cooking มีเมนูข้าวผัดทำง่ายและอร่อยอย่างข้าวผัดไข่ไส้กรอกมาฝากค่ะ ไปดูกันว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ รอให้น้ำมันร้อนสักหน่อยค่ะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปผัดให้สุก พอไข่สุกดีแล้วนะคะ ก็ใส่ข้าวสวยลงไปเลย ผัดคลุกๆให้เข้ากับไข่เข้ากันสักหน่อยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดต่อไปสักครู่ให้เข้ากันดีแค่นี้ข้าวผัดไข่ไส้กรอกของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ครั้งหน้า Kids Cooking จะชวนน้องๆมาเข้าครัวกับเมนูไหนนะคะ กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ